สวัสดีครับผมก็ได้จากย่างไซส์นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับซีรีส์idiom นะครับหรือว่าคำสุภาษิตนะครับที่คนไทยนะครับมักจะไม่รู้นะครับ wow. จะไม่รู้กันนะครับโอเค idioms ของวันนี้นะครับก็คือbarking up the wrong tree นะ barking up the wrong tree นะครับ barking up the wrong tree นะครับถ้าเกิดแปลแบบตรงๆเลยนะครับก็จะแปลว่าเห่าขึ้นต้นไม้ผิดนะครับเออก็ตลกหน่อยนะครับคือหมาเห่าแบบหมาเห่าขึ้นต้นไม้ผิดนะครับมันก็แปลกๆนะครับแต่ว่านี่ครับ barking up the wrong tree สกดอย่างนี้ครับติ้ง barking up the wrong tree ว้าวโอเค barking up the wrong tree นะครับถ้าเกิดแปลแบบ idioms เลยนะครับ idioms นะครับแบบสุภาษิตเลยนะครับจริงๆเลยนะครับก็แปลว่าครับคือเดี๋ยว example อย่างหนึ่งนะครับคือครับถ้าเกิดมีตำรวจใช่ไหมครับตำรวจเขาคิดว่าเฮ้ยคนนี้ผิดนะครับแต่ที่จริงเขาไม่ผิดแต่ว่าตำรวจก็ยังไปสอบสวนเขาอยู่นั่นแหละไม่สอบสวนคนอื่นเลยนะครับไปสอบสวนแต่คนที่ไม่ผิด wow. มีคนนึงอ่ะที่รู้ว่าเอ้ยอีกคนนึงผิดนะครับคือเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเขาจะบอกกับตำรวจนะครับว่าเฮ้ย you barking up the wrong tree นะครับคือเฮ้ย you ดูคนที่ผิดแล้วอยู่ต้องไปดูคนนี้อะไรประมาณนั้นครับโอเคนั่นนะครับก็คือ idioms นะครับหรือคำสุภาษิตนะครับที่คนไทยมักจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย